ค่ว่าอันนี้เราก็เจอ iPhone 6 อีกแล้วนะครับ iPhone 6 แล้วก็คือเครื่องไม่อ่านซิมนะครับเลยทำให้ไม่มีสัญญาณอีกแล้วนะครับเบื้องต้นเราจะมาเช็คดูนะครับว่ากดเช็คอีมี่แล้วมันขึ้นไหมนะครับเรากดเช็คอีมี่แล้วมันไม่ขึ้นนะครับครับเรามาเทสกับเครื่องที่ดีดูนะครับว่ากดเช็คอีมี่แล้วมันจะขึ้นไหมนะครับแต่เทสกับ iPhone 7 แล้วกันนะครับนี่ iPhone 7 นะครับ iPhone 7เรากดเช็คอีมี่นะครับอีมี่กับการชาร์จ06ชาร์จนะครับนี่ครับผมถ้าอีมี่เครื่องยังอยู่นะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเป็นของ iPhone 6 นะครับ iPhone 6 ตัวที่มีปัญหาครับเรากดเช็คอีมี่แล้วนะครับนะครับไม่มีการแสดงตัวเลข15 หลักขึ้นมานะครับแล้วก็จุดที่2คือปุ่มโฮมครับปุ่มโฮมไม่ทำงานนะครับกดไม่ได้สแกนไม่ได้นะครับสันนิษฐานว่าปุ่มโฮมสายแพรด้านใต้น่าจะขาดไปแล้วนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับWi-Fi แล้วนะ Wi-Fi กดเปิดไม่ได้นะครับWi-Fi กดเปิดไม่ได้นะครับนี่ตั้งค่านะครับตั้งค่า Wi-Fi นะครับ Wi-Fi เท่านะครับกดเปิดไม่ได้นะครับเราจะเช็คในส่วนของที่ว่ามันไม่อ่านซิมนะครับมันไม่อ่านซิมนะครับเพื่อจะเช็คดูว่าอีมี่และเฟิร์มแวร์ในตัวเครื่องครับมันยังโชว์อยู่นะครับมันยังโชว์อยู่นะครับผมจะเทสใส่ซิมดูนะครับซิมเข้าไปปั๊บนะครับสถานะด้านบนนะครับมีการเปลี่ยนไปนะครับแสดงว่าเครื่องมันมีการอ่านซิมอยู่นะครับนั่นแสดงว่าที่ลูกค้าบอกว่าเครื่องไม่อ่านซิมมันจะเป็นอีกเคสหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้กลายเป็นว่าเครื่องมันอ่านซิมนะครับแต่ว่าไม่มีบริการนะครับไม่มีบริการนะครับแต่มันก็กดเช็คอีมี่ไม่ได้นะครับอีมี่ไม่ขึ้นนะครับสรุปแล้วคือเครื่องนี้คืออีมี่หายนะครับอีมี่หายแต่เฟิร์มแวร์ยังอยู่นะครับเฟิร์มแวร์ยังอยู่นะครับที่เซลลูล่านะครับเดี๋ยวเช็คที่เซลลูล่านะครับเซลลูล่ามีการทำงานนะครับแต่ว่าเครื่องมีการอ่านซิมแต่ไม่มีบริการนะครับไม่มีบริการเจอซิมดีแท็กนะครับเจอซิมดีแท็กนะครับไทยอังกฤษนะครับแต่ไม่เจอสัญญาณนะครับผมสรุปแล้วเครื่องนี้ก็อาการนะครับอ่านซิมนะครับแต่เครื่องไม่มีสัญญาณหรือไม่มีบริการนะครับแต่จะมีอาการที่ติดมาด้วยก็คือ Wi-Fi เปิดไม่ได้นะครับWi-Fi เปิดไม่ได้กับปุ่มโฮมไม่ทำงานนะครับปุ่มโฮมไม่ทำงานนะครับตรงนี้ครับกดแล้วไม่ทำงานนะครับโอเคนะครับผมเราก็มาทำการซ่อมแซมกันครับ
iPhone 6 นะครับผมที่ทำการซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับก็อันดับแรกจะมาเช็คที่ปุ่มโฮมก่อนนะครับว่าทำงานได้หรือยังนะครับปุ่มโฮมทำงานได้แล้วนะครับคือเปลี่ยนปุ่มให้ใหม่นะครับเพราะปุ่มเดิมแทนมันขาดออกจากกันแล้วนะครับแล้วผมก็เคยเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้วมันก็เลยกดไม่ได้และสแกนไม่ได้ครับต่อไปนะครับผม Wi-Fi คือเป็นความโชคร้ายของตัวเครื่องนี้นะครับเพราะว่าลายวงจรที่มันเสียหายมันอยู่ในส่วนของลายวงจรที่เสียในส่วนของการส่งถ่ายข้อมูลระหว่าง IC Wi-Fi กับ CPU นะครับผมเลยทำให้ใช้ Wi-Fi ไม่ได้ต่อไปนะครับผมทางร้านก็ทำการซ่อมแซมแก้ไขให้สุดความสามารถแล้วนะครับเพราะว่าถ้าจะทำ CPU แล้วโอกาสเครื่องอาจจะกลับมาใช้ไม่เหมือนเดิมนะครับโอเคสรุปก็คือตัว IC Wi-Fi ต้องทำการตัดออกจากวงจรตัวเมนบอร์ดไปนะครับเพื่อป้องกันการช็อตของกระแสไฟที่จะให้แบตมันหมดไวนะครับเพราะถ้ามี IC Wi-Fi อยู่บนบอร์ดอยู่ปุ๊บมันจะดึงไฟไปกินทิ้งให้เสียเปล่านะครับต่อไปสัญญาณนะครับสัญญาณนะครับจะเทสดูนะครับผมก่อนหน้านี้คือใส่ซิมไปแล้วแต่มีการอ่านซิมแต่ไม่มีสัญญาณนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองใส่หลังจากทำการซ่อมแซมแล้วนะครับเสร็จแล้วนะสังเกตที่มุมบนซ้ายนะครับมาแล้วนะครับมันอาจจะค้นหานานหน่อยเพราะว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ในการ Active สัญญาณไม่ได้นะครับโอเคนะครับตัวนี้ก็สัญญาณก็มาปกตินะครับเราลองเทสโทรดูนะครับ您好，欢迎致电1111公共服务中心热线中文โอเคครับผมก็สัญญาณก็มาปกตินะครับผมหลังจากก่อนหน้านี้คือตัวสัญญาณมันไม่มีบริการนะครับผมโอเคนะครับเรียบร้อยนะครับส่งงานลูกค้าได้นะครับผมติดต่องานซ่อม iPhone นะครับผมอาการหนักอาการเบานะครับเราซ่อมได้นะครับผมขอบคุณที่ใช้บริการนะครับผมร้านไอทีโฟนลำพูนนะครับสวัสดีครับ